นไปที่กับไปที่นี่ได้สิไปได้บ้านผมอันหน้าผมหวังไหมล่ะปุ่มลงไปเจ้าสิแม่มันก็ต่างกันเลยแหละคุณอ่ะได้ธรรมดาคุณได้นายกใหม่คุณยืนนั่นไม่ดีป่ะนี่ครับหลังจากฝนตกมาทั้งคืนนะครับทั้งคืนปริมาณน้ำฝนขณะนี้แยกป่าไม้ไฟแดงก็มีปริมาณน้ำฝนอยู่ในระดับ 4-5 ขณะนี้น้ำท่วมไหลทะลักเข้าไปที่ครับขณะนี้ปริมาณน้ำฝนก็ยังลดนิดหน่อยนะครับลดนิดหน่อยนะครับแยกไฟแดงป่าไม้นะครับแยกไฟแดงป่าไม้ขณะนี้นะครับ